สวัสดีค่ะท่านผู้ชมห่อหัวว่ามันสิไปป่น ร่มหลายหนาวหลายสิเอาให้เบิ้งต้นบักพริกค่ะท่านผู้ชมที่เคารพต้นบักพริกต้นนี้สูงท่วมหัวยืนมือเลยค่ะพี่น้องมันหักซะละเนี่ยมันหักร่มแห้งหลายมันหักสูงจนว่าดิฉันว่าเอ้าสูงไปไสพอมันหักแล้วก็เลยได้โอกาสตัดยอดทำสาวเพิ่นบ่หลายมันก็แตกยอดออกมาใหม่เด้ค่ะเพิ่นก็ย่านเพิ่นตายกันแตกยอดแตกหยังออกมาบักหลายหนึงพุ่นน่ะกลายเป็นสูงท่วมหัวอีกแล้วบัดนี้ว่าสิให้เบิ่งลมพุ่นน่ะลมพัดต้นผักขาเขไปเขมาต้นผักขาถูกลมตองเพิ่นโอ้ยลมแห้งคือกันเห็นบ่โง่ลงโคงเลยมันก็จะคล้ายๆกับต้นพริกนั่นแหละมันจะลู่ลมไปถึงไหนคงไม่หักง่ายๆแล้วนะแต่ต้นพริกต้นนี้มันนานแล้วมันแก่แล้วก็เลยหักอยากน้ำล่มพี่น้องเอ้ยเก็บบักพริกต้นสูงก่อนต้นนี้เป็นต้นสูงอันดับ2ของสวนคู่ย่ายนี่ต้นสูงอันดับ2อันดับ1สูงท่วมหัวยืนมือพริกตั้งแต่ปีที่แล้วยังได้กินผลผลิตอยู่สิเก็บหน่วยออกเปิดสิตัดแต่งทำสาวเพิ่นบ่คือสิต้นแต่สูงกับสูงพุ่นน่ะสูงเพียงข้อพุ่นพี่น้องเอ้ยบักพริกสูงเพียงข้อสูงอีดิเดี๋ยวนี้ยังมาเก็บหน่วยมันไปต่ำบักแตงเลยถ้าสิตัดทำสาวมันต้องเสียเวลาอีกประมาณหลายเดือนกว่าเพิ่นจะเป็นดอกเป็นหน่วยก็ย้อนล่มนี่แหละล่มแห้งหลายจนต้นบักพริกเซ่ตรงนี้บักพริกสูงเซ่สวนนี่นี่ก็บักพริกยาว2 ต้นนอกนั้นกับเตี้ยธรรมดาย้อนว่าล่มกันเลยแต่นี่นำเสนอสวนนี่เอาถังปุ๋ยมักไว้คือกันมีหลายถังอ้อมเพื่อนอยู่เก็บบักพริกไปแต่หมกแตงพริกต้นสูงสิเด็ดเอาแสต่อยคือผู้เฒ่าว่าบ่พายเรือในอ่างเขามาหาแสต่อยบักเขือบักพริก เอาเก็บบักพริกไปตำบักแตงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ลมแห้งเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเห็นลมบ่ค่ะพี่น้องสิเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสคุณน่ะลมพัดต้นกัญชา นี่ต้นกัญชาต้นเดียวลมพัดไก่สิหักแล้วต้นกัญชากำผ่ากำพ่ออยู่ผู้เดียวผู้ใดเอ็นเองเท่งอยู่ใกล้สิตกแล้วโอ้ยลมซะเนาะว่าซั่นหักซะเนาะหักกระแห้งบ่ทันได้แน่นอยู่ผู้น่ะลมแห้งพี่น้องเอ้ยฉันก็เลยสิมาค้ำต้นกัญชาซะแล้วมื้อนี้โอ้ยค้ำตัวเนาะบ่ค้ำบ่อยู่ได้เนี่ยเนาะโอ้มาลมแห้งแต่บัดฮักปานนี้ละฮักโอ้อย่าฟ้าฮักเด้อสิค้ำอยู่แต่ว่าเบิ่งพักกระจรคนซะมาดอกใหญ่แต่บัดนั้นพักดิฉันปลูกไว้
พักกระจอนเงาโดดโลดอยู่พี่น้องดูนะเอาล้มลงไปแล้วว่าก็สิได้คำคือว่าเลยนี่ก็แค่เตี้ยมันบ่เป็นอย่างแล้วมันเตี้ยเนาะต้นกัญชาตีเงาเทินขึ้นมานี่ผู้ใดล้มพัดเพิ่นอย่าฟังหักเด้ออีหลายอย่าไม่ใหญ่สิคำผู้ย่ายสร้างสิคำเจ้าดอกเด้ออย่าย่ายสร้างสิคำเจ้าดอกเด้ออย่าฟังหักเด้อคำจะใส่ท่อพี่วิสกี้นี่ละมัดเลยมัดคำต้นกัญชาบ่เคยมีเนาะเคยเห็นในโลกเลยล่ะคำต้นกัญชาบัดนี้เนาะมีอยู่บ่วะคำบ่ได้เนี่ยฮักอย่ามันฮักคำเป็นก้อนเกณฑ์ไปข้างหลังเกณฑ์ล้มโลดบาดรถไม่ตกตรงนี้ฮักล้มเลยตรงนี้ฮักโอ้ยเกือบมันบ่มาพอมันฮักล้มแห้งหลายนี่ล้มโลดบาดอยู่ยิงติ้งดูยิงติ้งแนนคักแนนบ่ล่ะแนนปวดหัวเลยโอ้โทษอันนี้ลงเหยียบแต่บ่เห็นเลยเนี่ยโอ้เงาบ่ล่ะหามล่มซาอย่างเนาะทำอยู่แล้วบาดอยู่อีกทีเลยเอาจะสิฮักบาดพอพี่วิซี่มัดต้มแห้งหลายพี่น้องเอ้ยมือจะเป็นนังซีมาสุปีหรอวะหน้าหนาวก็เป็นนังซีมาสุปีแล้วค่ะพี่น้องโอ้หน้าหนาวก็ลมอย่างนี้แหละต้นกัญชามีหน่อยๆ
เกือบบ่ไปเบิ่งเกือบมันหักโอ้หักก็สิได้ปลูกใหม่ล่ะวะโอ้ยลงมาเสียงเขาวืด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 ขออภัยเด้อเสียงเขาบ่ม่วนได้อมื้อนี้เสียงดังวืดไว้โวเวโวเวโวเวเสียงลมค่ะพี่น้องเสียงลมขอจบคลิปคำต้นกัญชา บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็ได้เฮ็ดบาดนี้สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ครู่สร้างเลยเด้อ